ำแควใหญ่แล้วเดี๋ยวมาลองดูนะทางลงถนนดูรายการเลย6:12 นาทีนะครับสักโพเพครับหันหลังครับไปบ่อนะครับนี่ครับต้องมาทำกิจกรรมก่อนนะมาที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็กก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปอันนี้กันเดี๋ยวไปลงเข้าหมายกันนะครับอันนี้บ้านเด็กนะครับอันนี้เอาของมาบริจาคนี่เด็กเต็มเลยนะครับนี่ครับเด็กเต็มเลยครับอันนี้เรามาทำกิจกรรมกันก่อนนะครับค่อยว่ากันครับวันนี้เสร็จแล้วก่อนสู้มาไปหายายโอ้ตุ๊กตาอันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมกลายเป็นมาเฝ้าดูกิจกรรมเด็กไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยออกหมายยาวๆนี่ครับตอนนี้หนีมาคนเดียวครับมาเข้าหมายนะครับแม่น้ำแควใหญ่นะครับผมก็ไม่เคยมาเลยนะเนี่ยครั้งแรกมาคนเดียวด้วยนะครับโอ้โหชีวิตกูโหดร้ายมากเอาละเดี๋ยวลองดูกันนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับเห็นป้ายแล้วผมก็ไปเรื่อยนะครับเพราะผมไม่รู้ทางเดี๋ยวดูกันไงกล้องมันจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่าติดตัวทีนี้นำทางหน้ารถมีเวลาน้อยครับเลยต้องรีบหน่อยอยากดูว่าจะเห็นปลาแม่น้ำแควใหญ่ไหมนะครับครั้งแรกนะครับที่จะลองเอามาลองเหยื่อครับพอดีมาคนเดียวนะดูว่าเลี้ยวไหนแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้วเดี๋ยวดูถึงหมาย
นะครับ ดูไว้ใน Google Map นะฮะอันนี้ไม่เคยลองโอ้โหน้ำแรงมากนี่เป็นน้ำน้อยของแท้เนี่ยสะพานครับ แต่ก่อนใน Google ไม่มีนะครับ นี่เป็นสวนหย่อมที่ว่าจะมาตกน้ำแรงมากน้ำขึ้นด้วยนะครับมาได้ไงเนี่ยคนดูนี่ครับนี่ครับทางลงเข้ามาเขาปิดหมดแล้วครับทำเป็นสวนดูกันนะครับลงเหยื่อไปแล้วครับชุดแรกไม่รู้จะที่นี่ไม่รู้ปลาอะไรนะไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องลองดูครับติดตามครับโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมศักดิ์โกเพนะครับมาคนเดียววันนี้พอดีมาทำธุระนะครับมาหมู่บ้านเด็กนะครับก็คือมาแจกของนะครับมาแจกของมูลนิธินะครับก็เสร็จก็เลยมีโอกาสมาลองแม่น้ำน้อยแม่น้ำใหญ่ก็มาเมื่อกี้น้ำขึ้นสูงมากนะครับจอดรถลงมาไม่ได้เลยเดี๋ยวมาดูกันครับเป็นครั้งแรกนะครับที่มาใหม่นี้ไม่เคยรู้จักเลยถามทางพี่เขาบอกมีปลานะครับตกได้แต่ผมดูแล้วโอ้น้ำมีตะกั่วไปเข้าข้างหมดเลยครับแต่ต้องตกประมาณนั้นแต่ที่มีมาทักนะมาทักไม้แรกเลยเดี๋ยวดูกันครับจะใช้ตัวไหมวันนี้ลองดูปลาจังหวัดกาญนะครับที่นี่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับครั้งแรกสู้ๆครับแฮกเกอร์ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เวลามีน้อยนะครับที่ผมไปต่างถิ่นแล้วผมขับรถมาพี่เขาทำตามมาดูตีก็ตรงซ้อนท่อลงให้น้ำมันพัดเข้าข้างหมดเลยลูกเลยแม่น้ำใส่น้อย
เริ่มไม่รุ่งแล้วครับตอเยอะยังไม่พอนะฮะดูนะครับเมื่อกี้ครับเขามาอาบน้ำล้างทิ้งขยะกันเลยอย่างนี้เลยนะครับสงสัยต้องมูฟครับ
ไปเมื่อกี้ชุดแรกนะครับ เสียตะกั่วไปเลยทีเดียว3 ลูกเลยครับโอ้ไม่ไหวครับว่าเปลี่ยนเป็น100 มาลัยตะกั่วตีไม่ได้ครับตะกั่วตีติดหมดไม่ไหวโดนต่อไปแล้วครับ3 ลูกวันนี้คงพอละนะครับมันไม่ไหวฝนก็จะมาน้ำแรงมากนะครับให้เจอแบบนี้ก่อนเดี๋ยวจะปวดไป3 ลูกด้วยเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวติดตามใหม่ใน EP หน้านะครับ EP นี้เรามาธุระก็เลยลองดูโอเคครับเดี๋ยวแหละ
วยนะ แต่สว่างบานโอ้ยเหนื่อยสวัสดีมากครับสวัสดีมากครับนี่ครับจังหวัดกาญจนบุรีเรื่องอย่างน้อยก็ได้มาลองแล้วนะเหนื่อยเยอะต่อ โดนไปตีไป2 ชุดโดนไป6 ไม้ครับเสียตะกั่วไป4 ลูกแต่ที่นี่น้ำใจดีครับน้ำใจงามตำบลลาดย่านะมันเป็นสะพานนะครับต้องตกบนสะพานซะแล้วมั้งโอ้โหด้านข้างตีไม่ได้เลยเข้าอย่างน้อยก็มาลองครับเดี๋ยวมันมาการครับมาแวะแป๊บกินข้าวกันหลังจากกินแห้วไปแล้วนะครับบรรยากาศดีครับเพลงฟังอยู่จังหวัดกาญครับเลยจากแหล่งที่ตกปลามานิดนึงนะครับกินแห้วไปเมื่อกี้เดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ